บรรยากาศตอนเช้าที่บ้านป่าเมี่ยงลำปางนะคะตอนนี้อากาศเย็นมากประมาณ12องศานะคะพาชมหมู่บ้านรอบๆเนี่ยรอบบ้านนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจัดคิวแจ้งครับผม เป็นหมู่บ้านแบบมีทั้งโฮมสเตย์ที่พักสำหรับนักท่องเที่ยวที่แวะเวียนผ่านมานะคะเฮ้ยจะพบกันจัดการอะไรลูก วาย เฮ้ย สวยงามนะคะหมู่บ้านเนี่ยอยู่ในเขาอยู่บนเขานะคะ